ไฟจะ ครับ แพงมากเลยเพราะว่าตัวนอกมันตันเยอะครับ อ๋อ มันทำความเย็นไม่ได้ครับไอตัวนี้ทำความเย็นได้น้อย ตัวนอกทำความร้อนได้น้อย อื ครับ ม